ดีค่ะมาพบกับพวกเราแม่หมูพาเที่ยวนะคะวันนี้พามากางเต็นท์กันที่ชลบุรีลานบ้านบอสแคมปิ้งค่ะเราได้ที่กางเต็นท์แล้วนะคะวันนี้เรามาเหมาลานเลยแสงสุดท้ายของวันลานลับขอบฟ้าไปแล้วค่ะสวัสดีเช้าที่2ค่ะฝนตกตั้งแต่เมื่อวานยังไม่หยุดเลยอากาศดีไม่ไหวจะพาชมบร
ำข้นมากเลยกาแฟดอยช้างอร่อย ไปค่ะทุกคนแม่หมูจะพาไปชมบรรยากาศภายในลานกลางเต็นท์กันค่ะ ขับรถเข้ามาเราจะสังเกตเห็นปลานีโมแสดงว่าเรามาถึงแล้วนะคะ ขับรถเข้าไปได้เลยค่ะ บรรยากาศภายในร่มรื่นมากๆเลยค่ะ เหมาะแก่การมาพักผ่อนมากๆเลยบรรยากาศของที่นี่จะเป็นวิวอ่างเก็บน้ำภูเขาด้านหน้าส่วนด้านหลังจะเป็นสวนปาล์มในสวนปาล์มมีโซนเปิดใหม่ด้วยนะชื่อโซน RV Park เป็นโซนสำหรับแคมป์คาร์นะคะลานด้านหน้ากว้างมากเราจะกางตรงไหนสามารถเลือกได้เลยนะคะสำหรับค่ากางเต็นท์ผู้ใหญ่คนละ200 บาทต่อคืนเด็กอายุ 12-15 ปีคนละ100 บาทต่อคืนอายุต่ำกว่า 12 ปีเข้าฟรีจ้าที่นี่มีรถเข็นให้มีหมูกระทะสามารถสั่งได้มีเต็นท์ให้เช่าในราคา500และ 1,000 บาทแถมยังมีเรือคายักให้พายกันฟรีๆด้วยนะคะที่นี่มีปลาด้วยนะคะทุกคนเห็นปลาเยอะแบบนี้ห้ามตกปลาโดยเด็ดขาดนะคะที่นี่สามารถทำอาหารแบบปิ้งย่างได้แต่ห้ามก่อไฟในพื้นหญ้านะคะข้างหน้าก็จะเป็นจุดล้างจานจุดที่1ตรงนี้ก็จะเป็นรถเข็นที่ทางร้านเตรียมไว้ให้นะคะจะพาไปดูห้องน้ำกันค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะคะก็จะมี1ห้องอาบน้ำ1ห้องสุขาน้ำสะอาดมากเลยค่ะไปดูอีกฝั่งนึงโอ้ห้องน้ำเยอะมากห้องน้ำเยอะมากเลยค่ะเพียงพอแน่นอนสำหรับชาวแคมปิ้งเราฝั่งชายฝั่งหญิงห้องน้ำกว้างมากเลยมีห้องอาบน้
ก็เช่นกันค่ะ มีทั้งหมด5ห้องห้องอาบน้ำ2ห้องแล้วก็สุขา3ห้องห้องน้ำเยอะมากค่ะมีห้องใหญ่มากห้องน้ำใหญ่มากเลยค่ะข้างๆห้องน้ำก็จะเป็นที่ล้างจานอีกจุดหนึ่งนะคะสวนปาล์มก็สามารถจอดรถได้และจะมีข้างหลังสามารถกางเต็นท์ได้เหมือนกันค่ะจุดเชื่อมไฟเยอะมากตามเสาไฟถี่มากเลยค่ะโอ้โหลานกว้างขวางจุดเชื่อมปลั๊กไฟนะคะสะดวกปลอดภัย